วัสดีครับกลับมาพบกับ Tip and Trick กันอีกแล้วนะครับ Tip and Trick EP 6 นี้นะครับเรามาดูเทคนิคเกี่ยวกับการจัดการกล่องข้อความนะครับของข้อความหรือว่า Text Box นะครับเราถ้าเกิดสามารถจัดการได้ดีเนี่ยก็จะช่วยให้เราทำงานได้เร็วขึ้นนะครับผมแล้วจะจัดการยังไงนั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผมเริ่มแรกเรามารู้จัก Text Box กันก่อนนะครับผมอย่าง Text Box เนี่ยก็จะมีอยู่2แบบ Point Type กับ Area Type เนี่ยแหละครับผม Point Type เนี่ยมันจะสะดวกตรงที่เราสามารถย่อขยายอะไรได้อย่างรวดเร็วอย่างนี้นะครับผมวิธีการสร้างก็แค่ไปที่เครื่องมือ Type Tool แล้วก็คลิกไปในพื้นที่ว่างนะครับเราก็จะได้ข้อความที่เป็น Point Type ขึ้นมาทันทีส่วน Text Box อีกแบบหนึ่งคือ Area Type นะครับผม Area Type เนี่ยเราย่อขยายไม่ได้เหมือน Text Box อย่างนั้นนะครับสำหรับขนาดตัวหนังสือแต่เราสามารถเปลี่ยนขนาดได้โดยไปที่กล่อง Panel ของของการจัดการตัวหนังสือนะครับผมแล้วก็จะเปลี่ยนขนาดข้อความตามนี้ได้เลยครับมาตรงนี้ก็ได้ครับนี่ครับเราก็จะเปลี่ยนข้อความอย่างนี้ครับผมไปที่60เหมือนเดิมนี่คือการแต่เขาจะสะดวกเกี่ยวกับการจัดการข้อความเป็นปารากราฟยาวๆนะครับวิธีการสร้าง Area Type เนี่ยก็ทำได้โดยการไปที่เครื่องมือ Type Tool นี้นะครับแล้วก็สร้างเป็นกล่องข้อความขึ้นมาอย่างนี้เลยครับจากนั้นก็จะมีข้อความเข้ามาอยู่ในนี้ครับเดี๋ยวเรามานี่ครับนี่ครับก็จะเป็นข้อความที่อยู่ใน Area Type ซึ่งเราก็จะเป็นปารากราฟที่ยืดหดได้อย่างนี้นะครับผมแล้วคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยน Text Box จาก Point Type เป็น Area Type นี้ทำยังไงนั่นแหละครับมันจะมีอยู่2วิธีด้วยกันนะครับวิธีแรกเดี๋ยวเราจะมาดูการเปลี่ยนจาก Point Type เป็น Area Type ก่อนนะครับเราก็จะมาที่ข้อความที่เราต้องการเปลี่ยนนะครับของข้อความที่เราต้องการเปลี่ยนแล้วมาที่แถบเมนูไทยนี่นะครับแล้วก็จะมาที่ Convert to Area Type ครับเท่านี้กล่องข้อความจาก Point Type เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็น Area Type แล้วนะครับไงบ้างครับคราวนี้เหมือนกันครับสำหรับกล่องข้อความของ Area Type เนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็น Point Type ก็มาที่แถบเมนู Type เหมือนกันแล้วก็มาเลือกตรง Convert to Point Type นี้ครับตอนนี้จาก Area Type ก็จะกลายเป็น Point Type เรียบร้อยแล้วครับผมแต่เราก็ยังมีเทคนิคที่สะดวกแล้วง่ายด้วยนะครับเหมือนอย่างตอนนี้เนี่ยเราก็มาดูอีกวิธีหนึ่งนะครับเราเป็น Area Type อยู่นะครับเราจะเปลี่ยนกลับไปเป็น Point Type เรามาตรงนี้ครับสังเกตว่าตรงนี้ก็จะมีติ่งสีฟ้านี้อยู่นะครับผมให้เราดับเบิลคลิกไปเลยครับเท่านี้จาก Area Type ก็จะกลายเป็น Point Type ขึ้นมาแล้วครับเนี่ยครับแล้วก็เรามาดับเบิลคลิกอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดอยากให้กลับไปเป็น Area Type นะครับจาก Point Type ตอนนี้เขาก็กลายเป็น Area Type แล้วครับลองดับเบิลคลิกครั้งหนึ่งก็จะกลายเป็น Point Type ครับสะดวกและรวดเร็วมากเลยครับผมเท่านี้เราก็สามารถทำงานได้รวดเร็วขึ้นเยอะเลยครับผมลองดูนี้ก็ได้ครับตอนนี้เป็น Point Type อยู่นะครับเราแบบขยายอย่างเงี้ยแล้วคราวนี้เราอยากจะได้เป็น Point เป็น Area Type เราก็มาดับเบิลคลิกตรงนี้ครับตอนนี้ก็จะเป็น Area Type แล้วครับขยายไม่ได้แล้วใช่ไหมขยายได้เป็นกล่องคราวนี้เราก็เปลี่ยนกลับไปเป็น Point Type เหมือนเดิมเพื่อที่เราจะได้ขยายกล่องอย่างนี้ได้ครับ
แล้วก็พอได้ขนาดที่พอใจเราก็กลับไปเป็น point type เป็น area type จาก point type เป็น area type เป็นยังไงบ้างครับลองออกกลับไปทำดูนะครับผมเพื่อจะได้ทำงานได้เร็วขึ้นถ้าเกิดเราทำได้คล่องขึ้นนะครับผมสำหรับ Tip and Trick EP 6 นี้นะครับผมถ้าเกิดชอบยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำงานต่อสำหรับ Tip and Trick EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นฝากติดตามด้วยแล้วกันครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ